หลังจากที่เราได้รู้จักกับเสาหลักของซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วต่อไปเรามารู้จักกับนักแสดงหลักกันบ้างถ้าขาดพวกเขาไปซีรีส์เรื่องนี้ก็คงไม่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แน่นอนฮีโร่เป็นคนแบบว่ารู้สึกอะไรแล้วทำเลยจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองอยากทำอะไรก็ทำชอบใครก็ชอบไม่ชอบใครก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยคือด่าอะไรประมาณนี้ป๊อปก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตครับผมเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเป็นหลักเลยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวมากรักพ่อรักคุณย่ามากเลยแล้วเขาก็พยายามจะทำทุกอย่างเป็นคนที่ขยันพยายามที่จะแบ่งเบาภาระพ่อให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นครับซึ่งบางทีเขาอาจจะดูเหมือนเด็กที่แบบว่าซีเรียสเกินไปก็ได้อะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นป๊อปหัวเราะเท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้ครับทำไมออกัสถึงรับงานแสดงเรื่องนี้ล่ะครับทำถึงรับเรื่องนี้คือกัสเป็นคนที่แบบจะรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอ่านบทก่อนเป็นเมนหลักแบบกัสเลยว่าอะไรชี้อะไรคือแบบกัสเลยนะอย่างแรกที่เราจะเลือกเล่นเรื่องไหนสักเรื่องเนี่ยก็จะดูเรื่องบทก่อนว่าแบบบทสนุกไหมน่าสนใจไหมชื่อเรื่องดีไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนพี่หยดติดต่อมาก็คือไม่ได้คุยกับพี่หยดนานมากแล้วก็พี่หยดเคยกำกับกัสแบบเมื่อนานมาแล้วซึ่งกัสก็แบบจริงๆก็คือชื่นชอบวิธีการกำกับของพี่หยดอยู่แล้วพี่หยดชอบทำให้ซีนที่แบบว่าที่เขียนมาเท่านี้ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่หยดจะทำให้ซีนนั้นมันดูมีอะไรมันดูพิเศษมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็คือชื่นชอบมานานแล้วใช่แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ด้วยแล้วก็เคยเล่นซีรีส์เมื่อประมาณน่าจะ8 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เล่นซีรีส์มานานแล้วก็คิดถึงการเล่นซีรีส์มากก็ได้จังหวะที่เรื่องนี้ติดต่อมาเราคิดถึงการเล่นซีรีส์อยู่แล้วฮะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์วัยรุ่นนักเรียนซึ่งกัสคิดว่าถ้ากัสไม่เล่นเรื่องนี้คงไม่มีเรื่องไหนแล้วที่กัสจะได้ใส่ชุดนักเรียนอีกมันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตกัสแล้วก็เลยมันมีหลายเหตุผลมากที่มันทำให้กัสรู้สึกว่ากัสอยากเล่นเรื่องนี้อยากเป็นฮีโร่ใช่ครับแล้วกัสก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากเราได้ข่าวมาว่าแม็กไม่เคยดูต้นฉบับเรื่องนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับจริงๆถามว่าดูไหมก็ใช่ครับไม่ได้ดูเต็มเลยแต่ว่าเราก็แอบไปดูแล้วก็ศึกษามาทั้งจากพี่หยวนผู้กำกับแล้วก็จากที่หลายๆคนบอกมาอะไรเงี้ยครับนะครับว่าตัวไปโรอินเขาเป็นคนยังไงเป็นอะไรยังไงอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยไปศึกษามานิดหน่อยอาจจะไม่ได้ดูทั้งเรื่องแต่ว่าก็พอศึกษาคร่าวๆครับว่าแบบว่าไปโรอินในนิยายเนี่ยเขามีลักษณะนิสัยยังไงเพื่อที่เอามาปรับใช้ให้มันเป็นป๊อปในแบบของแม็กครับประมาณนั้นบทที่ได้รับมาคิดว่ามันต่างจากตัวเองไหมครับแม้ว่าค่อนข้างต่างนะครับเพราะว่าตัวป๊อปเนี่ยก็จะอย่างที่แม่บอกเนาะก็คือเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากแล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลในการตัดสินใจหรือว่าใช้เหตุผลเป็นตัวนำซะส่วนใหญ่ซึ่งไม่รู้สึกว่าบางครั้งตัวป๊อปอาจจะใช้เหตุผลมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจนบางครั้งมันอาจจะแบบว่าขาดความสนุกในชีวิตหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก็จะต่างกับแม็กนิดนึงเพราะว่าแม็กก็อาจจะใช้เหตุผลบ้างแต่ว่าก็อาจจะยังไม่เท่าตัวป๊อปอะไรแบบนี้ครับต่างจากตัวเราไหมก็มีความต่างแล้วก็มีความเหมือนครับตรงที่แบบว่ากัสก็เป็นคนหนึ่งที่จะใช้ความรู้สึกตัวเองตัดสินแล้วก็บางทีอยากทำอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าฮีโร่ก็จะแบบคิดน้อยกว่ารุ่นใหญ่ฮีโร่แต่แบบสุกสปอยนิดนึงได้แสดงคู่กันในเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างเหรอรู้สึกแก่ ก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นนะธรรมดาครับก็รู้สึกนิดนึงใช่แต่ว่าด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพอก่อนที่จะได้ถ่ายเนาะก็ได้เจอกับแม็กก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเจอกับแม็กเนี่ยก็รู้สึกว่าแม็กดูโตอ่ะคืออย่างกัสเนี่ยถึงโตจริงแต่กัสก็ยังมีความเด็กแม็กอ่ะเป็นเด็กที่มีความโตซึ่งกัสก็เลยรู้สึกว่าการถ่ายอ่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องอายุร่วมงานกับพี่ออกัสเป็นยังไงบ้างจริงๆมันก็เหมือนจะใช้คำว่าหมดห่วงดีกว่าหมดห่วงคือพอเรารู้ว่าจากตอนแรกที่เราหาพระเอกยังไม่ได้สักทีแต่ว่าพอเราได้รู้ว่ามาเป็นพี่ออกัสเนี่ยแล้วเราก็โอ้โหเราก็เห็นเขาผ่านทีวีอยู่แล้วหรือว่าเห็นพี่ออกัสผ่านหน้าจอออนไลน์อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับมันก็ให้ความสบายใจหนึ่งอย่างว่าเราเชื่อมั่นในฝีมือการแสดงพี่เขาได้แน่นอนอะไรอย่างนี้ครับใช่แต่ว่าจริงๆก็แอบเกรงนิดนึงพอพี่เขาแบบประสบการณ์เยอะหรืออะไรแบบนี้ก็แอบเกรงครับตอนทำงานแม็กก็จะเป็นคนที่มาถึงก่อนตลอดแล้วก็เป็นคนที่แบบเป๊ะเรื่องบทมากจำบทได้หมดคือไม่ค่อยผิดเลยแถมยังจำบทผมได้ด้วยก็เลยทำให้เวลาทำงานก็คือผ่านไปได้ด้วยดีแล้วพอเราเล่นด้วยกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากเล่นแบบนี้อยากอิมพอไว้อยากแกล้งแม็กแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็แบบขายพี่หยวนอยากพูดคำนี้ใส่แม็กอะไรเงี้ย ใช่ครับให้แม็กแบบตกใจให้แม็กเขินอะไรเงี้ย มีสายรายงานมาว่าออกัสเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กจริงไหมครับ หัวหน้าแก๊งเด็กไหมก็น่าจะนิดนึงมั้งครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเราอย่างการ์ดแม็กเจอนิวเยียร์อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าก็จะถ่ายด้วยกันใช่ไหมแล้วคือเราจริงๆเราก็มีความคิดเหมือนกันแหละเพราะเราอยากทำนู่นทำนี่เล่นอันนู้นเล่นอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องๆเขาอาจจะเกรงใจนิดนึงเกรงใจกองอะไรเงี้ยแบบจะดูซนหรือเปล่าก็บอกเดี๋ยวพี่นำเองอะไรเงี้ยใช่เพราะเราทำไปอ่ะเขาไม่ค่อยว่างไงเพราะว่าเราโตกว่าทีมงานอีกอะไรเงี้ยบางทีอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้ว่าทำสิ่งนี้มันไม่กระทบงานหรอกไม่ทำให้งานเสียหรอกทำได้ทำเถอะอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นแกนนำหรือเปล่า บรรยากาศภายในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างครับ สนุกนะฮะจริงๆสนุกเลยเพราะว่าด้วยความที่ในเรื่องของเราเนี่ยซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนๆวัยเดียวกันเนาะหรือว่านักเรียนหรืออะไรซึ่งก็จะทำให้เราเจอทั้งพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างงี้ครับมันก็ทำให้แบบว่ามันมีความสนุกสนานในกองทีมงานอาจจะไม่ค่อยสนุกเพราะว่าเราอาจจะซนบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพอมันมีเพื่อนๆหรือพี่ๆอยู่ด้วยกันแบบนี้มันก็ทำให้มันในกองมันไม่เงียบเหงาหรือตึงเครียดมากเกินไปครับช่วยเมาเรื่องเจอกับนิวเยียร์หน่อยพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ เจอเอ็กโทรเวิร์ด เจอน่ารักก็คือถ้ามีเจออยู่ในกองเนี่ยก็คือทุกคนจะมีรอยยิ้มทุกคนจะมีความสุขถ้าวันไหนเจอไม่มาก็แบบพวกพี่ๆเสื้อผ้าช่างแต่งหน้าก็จะถามเจอตลอดอะไรเงี้ยเขาถึงเขาจะปวดหัวก็เจอนะว่าแบบนี่ช่างแต่งหน้าแล้วเนี่ยนี่พกกระเป๋าเครื่องสำอางมาแบบใหญ่กว่าช่างแต่งหน้าอีกอะไรเงี้ยพกเครื่องสำอางของตัวเองครับไม่ได้มีอะไรบ้างมีแค่นี้ก็นี่อันนี้มีแป้งก็มีอันนี้ลิปกลอสอยู่นี่แม่แล้วเขาก็ต้องแบบเป๊ะทุกซีนเติมตลอดเติมหน้าตลอดเติมหน้าเติมปากตลอดไม่ได้ถ่ายนี่รอเจอถ้าเข้าฉากก็เจอก็ต้องรอเขานิดนึง จริงอ่ะนี่ปากแดงแป๊ดเลย ได้เขาจะเป๊ะเรื่องนี้เจอนิวอยู่ไหนวะนิวเมาได้เลยเอานิวอยู่อันนี้พลาดละโดนละเรารู้จักกันก่อนที่จะเจอกันในซีรีส์แล้วครับก็คือรู้จักกันมานิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ก็จริงๆรู้จักนิวแต่ว่าไม่เคยได้คุยอะไรกับนิวมากนะเคยแบบว่าเล่นเกมด้วยกันเลยอย่างนี้แต่ว่ารู้อยู่แล้วว่านิวจะเป็นคนที่ค่อนข้างอินโทรเวิร์ตมากคือถ้าเกิดว่าตอนนิวอยู่ในกองเนี่ยก็คือหลับเพลินเลยเหนียวสุดหล่อหัวพังหมดแล้วเนี่ยกว่าจะทำผมใหม่หลับเพลินเลยหรือไม่ก็นั่งเล่น TikTok หรือว่าเมื่อกี้ที่เรามาอยู่ที่นี่นะก็คือนิวก็นั่งเล่นกีตาร์เลยก็คือนั่งเพลินดีกีตาร์คนเดียวอินดี้เลยอ่ะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะอินโทรเวิร์ตมากๆเลยประมาณนั้นครับนิวจะเป็นประมาณนั้นในกองถ่ายที่มีผู้คนมากมายช่วยเมาส์เพิ่มอีกสักหนึ่งคนได้ไหมแนวฮะดีครับดีก็น้องน่ารักครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็อาจจะต้องทำไม่น่ารักกับน้องเขาบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ลำบากใจนิดนึงนะแต่ก็ต้องฝืนๆนิดนึงตามคาแรคเตอร์ครับก็มีฉากดราม่านะที่เราคือเราไม่ได้สนิทกันแต่เราต้องเล่นเป็นแฟนกันเนาะแล้วก็ดราม่าแบบไม่ได้เตรียมกันอะแต่ว่าส่งอารมณ์กันได้แบบดีแล้วก็มีฉากที่เหมือนเขาจะต้องแบบว่ามาเคลียร์พูดได้หรือเปล่า แนวไงเนี่ยเขามาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องใช่แล้วก็แบบเราต้องไม่รู้สึกกับพี่ทุกคนคิดดู แต่ว่าก็ในเรื่องผมก็ไม่ได้รู้สึกนะผมไม่อินตามคาแรคเตอร์อยู่แล้วแต่หมายถึงว่ามันก็ยากนิดนึงครับใช่แล้วก็เขาก็ต้องแบบมีความยั่วยวนนิดนึงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็เขาทำออกมาได้แบบดีพี่การอยู่ไหนนะ ก็จริงๆตอนนั้นมันจะเป็นช่วงที่เหมือนเราถ่ายกันไปได้เยอะมากแล้วครับก็คือใกล้จะจบแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันแล้วก็เหมือนวันนั้นพี่การเขาดื่มนิดนึงอะไรแบบนี้ครับแล้วเขาก็เหมือนพอวันนั้นเขาก็เริ่มเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นละเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นยิ่งไปต่างประเทศด้วยกันยิ่งได้สนิทกันเยอะขึ้นคุยกันเยอะขึ้นแล้วพอวันนั้นเหมือนพี่การเขาก็คุยแล้วแต่พี่การเขาก็นั่งอย่างนี้เลยนี่อันนี้แม็กนะคะนี่แม็กเนี่ยแม็กคือแม็กเก่งนะเว้ยคือโหแม็กอายุแค่นี้คือบางฉากพี่ยังไม่เข้าใจเลยว่าแม็กเล่นได้ยังไงแบบฉากเมาอย่างเงี้ยคือแม็กไม่เคยเมาด้วยซ้ำแล้วแม็กแบบแม็กไปดูมาจากไหนวะอย่างเงี้ยแม็กเล่นได้ยังไงวะอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นพี่พี่ทำไม่ได้นะเว้ยเนี่ยแล้วจริงๆบทเรา2คนยากด้วยนะคือโอ้โหมันซับซ้อนนะฉากแต่ละฉากที่เราเล่นโคตรซับซ้อนเลยอย่างนี้ นี่แล้วพี่กาเขาบอกว่าแล้วพี่กาเขาบอกว่าเนี่ยคือมันไม่ใช่ใครจะเล่นได้นะเว้ยคือพี่ว่าถ้าไม่ใช่เรา2คนใครมันจะเล่นได้อีกวะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ดีกว่า ความสัมพันธ์ของคู่นี้เริ่มต้นได้ยังไงครับ ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็คือก็กัดย้ายมาจากอีกโรงเรียนหนึงนะฮะแล้วก็มาโรงเรียนแบบต่างจังหวัด แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอป๊อปประทับใจในตัวเขามันน่าจะมีหลายความรู้สึกนะเจอกันครั้งแรกก็คือแบบหน้าตาดี แล้วก็พอยังไม่ทันได้คุยกันก็คือโดนด่าแล้ว นี่ใช้มือหรือตีนเขียนถามจริงดูหนังสือไทยบ้าอะไรไม่มีหัวหรือนายก็ไม่มีหัวคำที่อ่านออกก็มีอยู่คำเดียวและดันสะกดผิดอีกนี่โง่หรือกวนตีนเนี่ย ปากแซบอยู่คือไม่เคยมีใครว่าเรามาก่อนแต่จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำถูกหรือว่าเก่งไปทุกเรื่องนะแต่ไม่มีใครกล้าว่าเรามาก่อนไงและนี่คือเจอครั้งแรกคือว่าเราเลยก็ทำให้เราแบบนี่มันใครวะกล้าว่าเราได้ไงวะเจ๋งจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเก่งจริงๆเรียนเก่งลายมือสวยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบก็มีความยอมรับเขาระดับหนึ่งแล้วพอเหมือนเขาว่าเราใช่ไหมแล้วก็แกล้งเขาพอเราแกล้งเขาเนี่ยเราเอาคืนไงเราไม่เคยเสียศักดิ์ศรีมาก่อนแล้วแกล้งเขาแล้วก็สนุกดีแล้วพอเราแกล้งเขาไปเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักชีวิตเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่คล้ายๆกับเราก็เลยเริ่มที่จะเห็นใจก็เริ่มจากการที่เป็นเพื่อนที่ไม่ได้ถูกโฉลกขนาดนั้นแต่พอยิ่งรู้จักก็ยิ่งประทับใจในหลายๆอย่างและความสัมพันธ์ก็ค่อยๆแบบค่อยๆโตขึ้นจากเพื่อนอะไรเงี้ยครับ คิดว่าความสัมพันธ์ของคู่เรามันท็อกซิกไหม สำหรับแม่ไม่มองว่าท็อกซิกนะใช่เพราะว่ามันก็เหมือนจะดีแต่ว่ามันก็ทะเลาะกันบ่อยอาจจะด้วยเพราะความแบบว่างี่เง่าหรือว่าอีโก้ของทั้งคู่อะไรเงี้ยฮะใช่บางอย่างมันอาจจะด่วนตัดสินไปหรือว่ามองฝ่ายตรงข้ามผิดหรือว่าบางอย่างก็เข้าใจเจตนาของฝ่ายตรงข้ามผิดอะไรแบบเนี้ยครับใช่ซึ่งมันเกิดการทะเลาะกันแล้วก็ไม่คุยกันหรือไม่เปิดใจคุยกันจริงๆมันก็เลยมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างท็อกซิกนิดนึง ท็อกซิกไรท็อกซิกนะเพราะที่บอกครับมันมีหลายอารมณ์มากคือแบบมีความสุขอยู่ดีก็งอนแล้วงอนเสร็จโกรธทะเลาะกันบางทีก็หายบางทีก็ไม่หายก็รุนแรงเลยอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากมันมีอุปสรรคที่เราต้องเจอกันค่อนข้างเยอะมากแต่คิดว่าทุกอุปสรรคมันทำให้เรายิ่งใกล้ชิดได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงเลยอะไรเงี้ยกันมากขึ้น ทั้งคู่คิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังขาดอะไรไป แม่ก็คงต้องคิดกับตัวเองก่อนว่าเราอะรู้สึกกับฝ่ายตรงข้ามมากแค่ไหนแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกกับเขามากพอเราก็อาจจะลองคุยกันคอมมิวนิเคชกันให้มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าป๊อปกับฮีโร่มันคุยกันเยอะกว่านี้มันก็จะไม่เป็นแบบนี้หรอกมันก็จะไม่ค่อยท็อกซิกเท่าไหร่ คงจะเป็นเรื่องความเชื่อใจเพราะว่าความรักมันไม่มีตำราเรียนเนาะแล้วมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมีกระทบกระทั่งมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่มันทำให้แบบเรารู้สึกไม่โอเคกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคงเป็นความเชื่อใจครับ ทั้งสองคนมีความประทับใจให้กับซีนไหนเป็นพิเศษไหม กัสประทับใจซีนที่กัสจับตัวแม็กมาแล้วก็มัดซีนนั้นคือรู้สึกว่าเป็นซีนที่แบบทำเกินไปมากกับอีกคนหนึ่งแต่ว่าที่ทำไปมันหลายอารมณ์มากคือแบบว่าเราก็สิ่งที่ทำไปเราก็รู้สึกผิดรู้สึกว่ามันไม่ถูกแต่เราก็ทนไม่ไหวที่จะเสียเขาไปที่เขาจะเข้าใจเราผิดแบบนั้นเราไม่โอเคว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะแต่วิธีการแสดงออกของฮีโร่มันคือไปจับตัวมาเลยอ่ะมันโหดมาก และที่ชอบฉากนี้ก็เพราะว่า มันหลายอารมณ์มากต้องรัก ทั้งทั้งรักทั้งเสียใจรู้สึกผิดทั้งเสพติดเขาทั้งใครแบบข้างใครเขาอ่ะแบบอยากสัมผัสตัวเขาอยากคือมันหลายอย่างมากแล้วก็แบบต้องมีน้ำตาดูต้องมีน้ำตาด้วยในซีนนั้น ฉากนั้นแหละเป็นหยดเลย ใช่แล้วก็เป็นเหมือนเป็นลองเทคด้วยฮะแล้วบทก็ยาวด้วยอะไรเงี้ยแล้วผ่านมาได้แล้วพี่หยวนก็บอกว่าแบบมันทัดใจอ่ะแล้วแบบพี่หยวนสบายใจกับซีนนั้นทั้งที่มันแบบยากมากครับมันก็เลยประทับใจครับจริงๆตอนนั้นฉากนั้นไม่เห็นพี่กัสเครียดด้วยเพราะว่ามันแบบมันหลายอารมณ์เนาะ ใช่ น้ำตาต้องแบบว่า การมาโฟกัสอยู่ว่าเอาอารมณ์ไหนมาดี ใช่ มันต้องมาพร้อมกันอะไรเงี้ยในเทคลองเทคอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ง่ายครับ แล้วพอมันดีมากพอแม็กชอบฉากที่เราทะเลาะกันเรา ทะเลาะอีกแล้ว ฉากหนักๆเลยนะเราชอบฉากหนักๆแม็กจะชอบฉากที่ป๊อปเข้าไปในบ้านเก็บเสื้อผ้าของฮีโร่แพ็คใส่กระเป๋าแล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยเหมือนจะไล่ฮีโร่ออกจากบ้านตอนที่รู้ความจริงว่าฮีโร่เป็นลูกเลี้ยงของแม่ป๊อปคือแม่ก็ชอบฉากนั้นเพราะว่ามันเหมือนมันได้ฉากนั้นมันได้ปล่อยพลังอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นคีย์สำคัญของเรื่อง ใช่ เลยเนาะ ที่สำคัญแล้วก็จริงๆอ่ะฉากนั้นชอบที่พี่เล่นด้วยคือ ตอนนั้นพี่ออกัสจะเล่นไว้ว่าแบบ ตอนนั้นคือพี่ออกัสจะเล่นไว้ว่าแบบอย่างนี้ฮะแบบตบไหล่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามองหน้าไว้แล้วคือตอนนั้นอ่ะแม็กแบบสะดุ้งเว้ยคือสะดุ้งแบบสะดุ้งจริงเว้ยคือในฉากนั้นคือป๊อปต้องกลัวต้องตกใจนั่นแหละเพราะว่าฮีโร่ไม่เคย
ไม่เคยแบบป็น ไม่เคยถึงตัวแบบ ใช่ ขนาดนั้น ไม่ ใช่ไหม เคยรุนแรงกับป๊อปเลย แต่ว่าป๊อปอะตอนนั้นคือตกใจแล้วแม็กเองก็ตกใจด้วยเพราะว่าคือพี่กัสแบบตบแล้วก็แบบมองตาอย่างเงี้ย ขึ้นเสียงด้วย ใช่ อะไร ขึ้น ด้ว เสี ย ยงแล้วตกใจมากแล้วตาพี่กัสแบบน้ำตาคลออยู่แล้วก็แบบว่าร้องไห้แล้วก็พี่กัสก็ตาแดงๆแล้วก็มองหน้าแม็กแล้วแม็กก็แบบสะดุ้งเว้ยตกใจแล้วตอนนั้นก็เลยพอแบบเห็นพอเห็นตาพี่กัสแดงอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบจะร้องไห้ตามคือรู้สึกว่าเวลาพี่กัสร้องไห้คือแบบว่ามันค่อนข้างน่าสงสารและฉากนั้นน่ะคือต้องจ้องตากับพี่กัสเลยแล้วรู้สึกว่ามันอารมณ์มันมาถึงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าซีนนั้นมันเป็นซีนที่แบบว่าทั้งป๊อปทั้งฮีโร่แบบปล่อยอารมณ์แบบโฮเลย นี่ปล่อยก่อนแล้วนี่ก็ ใช่ ปล่อยกลับเพื่อที่จะเรียกสติเขากลับมาว่าแบบก็เลือกไม่ได้อะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะใช่แต่ทำไมมันต้องกระทบความสัมพันธ์ของเราด้วย ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเราสองคนเลยนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยอมที่จะเสียความรักครั้งนี้ไปเลยมัน ก็เลยชอบฉากนี้ครับ เรารู้มาว่าทั้งคู่ดูแลกันเป็นอย่างดีมันยังไงล่ะครับ ก็คือตอนกัดป่วยก็คือแม็กส่งผลไม้มาให้ ก็คือได้กินเลยครับเพราะว่ากัดกินอย่างอื่นไม่ลงอีกแล้ว เอาตอนนั้นสั่งข้าวไงสั่งข้าวไป สั่งข้าวไปตอนนั้น ขอบคุณนะครับ ที่ในโรงพยาบาลแต่ว่า มีข้าวมีผลไม้มีอะไร ใช่ อย่างงี้ แต่ว่าเห็น ส่ง พี่กัสบอกว่าพี่กัสกินอะไรไม่ค่อยลง จบ พี่กัสกินไม่ลง แต่ได้กินผลไม้จริงๆนะ ม ผลไม้กินได้แค่ผลไม้จริงอย่างอื่นกินไม่ได้เลยอะกินแต่ผลไม้ก็ขอบคุณมาก น้องขาหักน้องขาหักก็คือ เฮ้ย ต เรา อน ดูมีประสบภัยกันเยอะนะพวกเรา เราเล่นกันกี่เรื่องนั้นเนี่ย นี่เรื่องแรกเองก็เจอปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะก็คือมีแม็กขาหักด้วยนะ ก็ตอนแรกก็คือไม่กล้าไปรบกวนเยอะแหละเพราะว่าเหมือนแม็กน่าจะแขกเยอะแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้ เราก็รอให้แบบว่าคนตาก่อนอย่างนี้เราก็มีไปหาแม็กที่บ้าน แล้วก็เอาโปรตีนพิฟโปรตีนครับขอกัดไปให้ ใช่ก็ตอนนี้มี2กระป๋องเลย ตอนแรกมีช็อกโกแลตอันหนึ่งตอนนี้มีสตรอเบอรี่ละช็อกโกแลตเกือบหมดละ ใช่ เหลือ ก็กระดูกที่หัก สตรอเบอ ก็จะได้สมานเร็วขึ้น รี่ต่อ ใช่ครับ แต่ว่าก็ตอนนั้นพี่กัสจะมีเข็นรถให้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะช่วยพี่กัสจะช่วยในฉากอะไรอย่างนี้มากกว่าว่าแบบว่าบางครั้งพี่กัสก็ช่วยออกแบบว่าแบบว่าช่วยดีไซน์หน่อยว่าจะได้ไม่ต้องขยับเยอะอะไรเงี้ยแบบไม่ทำตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยเบาะนี้อะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าจะไม่ต้องขยับตัวเยอะไม่แน่ใจว่ามีขี่หลังด้วยไหมไม่ต้องหน้า ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกันมาเป็นยังไงบ้างครับ มาเรื่องฝรั่งเศสเหรอ ก็ดีครับ ก็ดี ก็เดินเยอะหน่อย เพราะว่าแม็กตามหาทองคำ ไม่ชนหาสมบัติ เรา ก็ต้องไปด้วยนะ เราก็ตามหา สิ่งของช้อปปิ้งอะไร ใช่ เงี้ย ของที่แม็กอยากได้ เดินดูของเดินดูขนมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะแต่เดินดูเยอะดูไปเรื่อย ใช่ ใช่แล้วก็จริงๆตอนนั้นอ่ะตอนแรกอ่ะเดินดูอ่ะวันแรกๆก็คือเดินดูแล้วก็นึกว่าพี่การอ่ะเดินไปด้วยก็นึกว่าพี่การอ่ะดูเหมือนกันก็แบบว่าเอ้ยไม่ไปช็อปนี้นะพี่ก็ช็อปนี้เหรอโอเคเดี๋ยวพี่การก็เดินตามมาก็นึกว่าพี่การจะดูด้วยพี่การก็เดินเข้าช็อปมาด้วยกันนะก็เดินดูนิดนึง ดูอยู่2-3 ตัวแล้วพี่การก็หายเลยหายเดินออกไปกินกาแฟรอละก็ ได้ สรุปก็คือพี่การไม่ได้อะไรเลยพี่การได้อะไรบ้างทีมนั้น ไม่ได้เลย นอกจากมาการองกับ คือจริงๆไป ช็กโกแลตที่เหลื คือไม่ได้จะซื้ออะไรอยู่แล้วไง แต่คือแม็กอยากไป ใช่ แล้วก็ไปด้วย ก็คือก็ชอบเดินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ ก็เดินเยอะไปหน่อย คือเราก็ไปเดินดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้จะซื้ออะไรแล้วก็ไปเป็นเพื่อน แล้วตอนแรกก็คือแบบว่าเปิดโลไปที่นี่ก็ไปถึงปุ๊บใช่ไหมก็นึกว่าจะได้ของไม่ได้ยังไม่ได้ เปิดโลไปอีกที่หนึ่งไปถึงนู้นยังไม่ได้อีกไปไปแบบทั้งวันประมาณ 2-3 วันอะ ไม่ก็กลัวเห็นว่าเราไม่ได้จัดทริปอะไรเลย เราไม่มีจัดไปแบบว่าไปเที่ยวไหนเลยทั้งที่เรามีวันว่างหลายวันไง เราก็เลยใช้เวลาว่างนี้ให้เป็นประโยชน์ใช่การที่แม่พาพี่ไปที่ห้างอะไรเงี้ยเราก็ได้เดินดูห้างเขาไง ใช่ใช่ ใช่ได้เห็น ก็ได้เห็น ตึกสวยๆเมืองสวย ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นนะ ๆใช่ ใช่ตามหาสมบัติ ตอนที่ได้ยินชื่อเรื่องนี้ครั้งแรกคิดยังไงบ้างครับ ตอนแรกได้ยินชื่อเรื่องนึกว่าแบบต้องมีใครติดยาเสพติดสักอย่างหนึงแต่พอมารู้ว่าพี่หยวนอธิบายก็คือเสพติดก็คือเราเสพติดจริงๆแต่เป็นเสพติดความรู้สึกเสพติดคนคนนี้เสพติดกลิ่นของเขาหรือทุกอย่างที่เป็นตัวเขา เราเสพติดเขาโดยที่แบบไม่รู้ตัว ถ้าในตามความเข้าใจของแม็กนะแม็กจากที่แม็กได้ยินมาน่าจะหมายความว่าเป็นความรักที่เสพติดแบบถอนตัวไม่ขึ้นใช่หรือเปล่าถ้าที่แม็กเข้าใจน่าจะเป็นหมายถึงในแบบนั้นครับ Fly away เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมแค่มีกันใกล้สุดฟ้าแค่มีเธอก็พร้อมจะผ่านไปถ้าไม่รักกับเธอจะให้ไปรักกับคนไหน Let's fly away